ช่เพราะว่ามันเล็กไงลูกปากขวดมันเล็กมันก็ย่อมเยอะกว่าปากขวดเล็กมากค่ะมันเยอะกว่าแม่ที่ปากขวดเล็กๆขวดมันแคบนะครับมันไม่มีทางออกมันไม่มีทางออกง่ายใช่ไหมมีแต่รูข้างบนครับผมแล้วก็ลึกด้วยมันลึกที่สุดแล้วก็แคบที่สุดใช่ไหมครับอันนู้นอันกลางนั่นแคบแต่ว่ามันตื้นแล้วอันใหญ่อะคะอันใหญ่อะครับอันใหญ่ก็ลึกแล้วก็แคบนะครับควันก็เยอะเหมือนกันแต่ดูมันไม่ค่อยเยอะเลยครับไหนเติมอันกลางสิครับอันนั้นไม่ใช่อันกลางครับอันนี้ครับอันนั้น